กมากเลยผู้ใหญ่30ผู้ใหญ่30เด็ก10 บาทคนนี้20 บาทนี่เรามาดูนีโม่เนี่ยมันเลยปลาอะไรนี่หนวดวันนี้กุ้งมังกรนี่กุ้งมังกร